สวัสดีครับแชฟสวัสดีครับพี่แก๊ปสวัสดีครับผมแชฟคงงงว่าพี่เป็นอะไรใช่ไหมครับก็ตะกี้ให้ตากล้องเขาปั้นเฟรมให้พอดีฝนตกเราก็เลยแบบว่านี่เดินกลางสายฝนเท่ๆเลยเท่เลยครับวันนี้พี่ใส่สีขาวมาเลยฮะเพราะว่าบ้านแชฟสีขาวเข้ากันเป็นอย่างดีเดี๋ยวขอเอาร่มไปวางก่อนฮะเอาร่มไปวางก่อนสักนิดนึงเชิญนั่งเลยครับเราหลบฝนครับผมขอถามแชฟก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าก่อนจะเข้าไปถึงภายในตัวบ้านอ่ะพี่เห็นต้นไม้หน้าบ้านแซฟเป็นต้นที่แบบโหใหญ่แล้วก็ดูแบบน่าจะอยู่กับแซฟมานานมากอันนี้ต้นอะไรแล้วก็นานแค่ไหนแล้วเนี่ยถ้าต้นหน้าบ้านที่ใหญ่ๆเลยจะเป็นต้นประดู่ครับคือพ่อผมเอาต้นกล้ามาปลูกตั้งแต่ตอนที่ครอบครัวย้ายมาอยู่ที่นี่ครับก็น่าจะประมาณ20ปีแล้วครับ20ปีแล้วนานมากเลยนะบ้านหลังนี้นี่มีสมาชิกกี่คนนะมีใครบ้างครับก็จะมีพ่อแม่ผมอยู่ครับแล้วก็จะมีส่วนของผมกับส่วนของน้องชายผมอยู่ครับก็หลักก็4คนโอเคข้างนอกฝนมันตกเราย้ายเข้าไปข้างในกันดีกว่าได้แซฟพาเข้าไปดูด้านในเลยนะครับได้ครับเดี๋ยวเชิญเข้าไปข้างในเลยครับครับผมตรงนี้เป็นตู้เก็บรองเท้าใช่ไหมถ้ามาจอดรถก็นั่งถอดรองเท้าเก็บนั่งตรงนี้ตู้ได้เลยครับโอเคเก็บในนี้ด้วยได้ไหมครับเนี่ยได้เลยครับชุบโอเคเข้าทางนี้เลยนะครับใช่ครับเดี๋ยวเชิญนะครับหนังสือดีไซน์เยอะเลยนะแซฟส่วนนี้เนี่ยจากที่จอดรถที่เราเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นส่วนออฟฟิศแน่ๆแหละมีคอมเคิร์มมีตั้งมีโต๊ะทำงานแบบนี้แล้วก็งานพี่เห็นมีโลโก้อยู่ SML Design Studio ฮะ Small Medium Large ใช่เปล่าครับผมก็แปลตรงตัวอย่างนั้นเลยนะใช่ครับคือพื้นที่นี้ก็เป็นเหมือนส่วนพื้นที่ทำงานเล็กๆที่อยู่ในบ้านนะครับก็ของผมเนี่ยก็จะเป็นเหมือน Design Studioโดยงานออกแบบหลักก็คือจะเป็นงาน Interior Design ครับก็ตั้งแต่งาน Residential งาน Commercial หรือว่าเป็น Hospitality ครับแล้วก็งานส่วนออกแบบหลักอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นงานของ Furniture Design ครับฮะแซมนี่เป็นรุ่นน้องพี่ที่ถาปัจจุฬากี่ปีนะ3นะ3 ปีครับคือผมจบ Interior ที่จุฬาก็คือสอนInterior เลยใช่ครับแสดงว่าเราก็มีความแบบว่าชัดเจนคือจบมาก็คือทำด้าน Interior มาโดยตลอดใช่ครับก็คือผมมีโอกาสไปทำงานในออฟฟิศก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนต่อที่มิลานครับแล้วค่อยกลับมาเริ่มงานอินทีเรียแล้วก็งานเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์พร้อมๆกันครับก็ถือว่าได้ออกแบบอินทีเรียให้กับบ้านของตัวเองเลยด้วยใช่ครับก็เลยเป็นโอกาสเหมือนตอนที่ทำบ้านก็คือเลยเป็นโอกาสที่ใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทำงานอินทีเรียกับงานเอ็กซ์เพริเมนต์งานเฟอร์นิเจอร์ของเราเองด้วยครับโอ้เจ๋งเลยนะทีนี้ต้องถามว่าความต้องการของชาร์ปเองครับผมแล้วก็ของสมาชิกคนอื่นก็คือมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีน้องชายด้วยใช่ครับหลักๆก็คือมี4คนความต้องการเป็นยังไงบ้างตอนที่เราคุยกันว่าแบบเนี่ยจะทำบ้านแล้วนะคือจริงๆสมาชิกในบ้านผมเนี่ยค่อนข้างมีลักษณะนิสัยคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งคือเหมือนทุกคนนะจะชอบอยู่กับบ้านนะครับชอบอยู่บ้านก็ไม่ชอบที่จะออกไปข้างนอกมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เวลาในบ้านเป็นหลักครับก็เลย requirement เนี่ยก็เลยเหมือนทุกคนจะมีต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่อาจจะต้องการความสงบแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขาสามารถอยู่กับตัวเองได้ครับในขณะเดียวกันก็อาจจะมีพื้นที่รวมที่ทุกคนมารวมกันเป็นบางช่วงเวลาพอบอกว่าต้องการความสงบพี่ก็เลยย้อนกลับไปที่ชื่อบ้านที่พี่มีคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วบ้านนี้ชื่อว่า House of Peace ใช่ครับ House of Peace แต่ว่า Peace เนี่ยปกติถ้ามันแปลว่าพวกความสงบหรือสันติภาพมันต้อง PEACE ใช่ครับอันนี้คือเปลี่ยนจากตัว C เป็นตัว Z ครับหรือ Z ครับออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมคือตัว peace เนี่ยความตั้งใจผมมี2ความหมายก็คือ peace อย่างที่พี่แก๊ปอธิบายว่าแบบเหมือนความสงบก็คือเหมือนบุคลิกของคนในบ้านที่เหมือนทุกคนต้องการความสงบครับกับอีกความหมายหนึ่งก็คือเหมือนพื้นที่นี้ที่ผมบอกว่าเป็นพื้นที่ทดลองงานเฟอร์นิเจอร์ของผมครับซึ่งแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ของผมชื่อว่า Chap Peace ครับก็เลยเอาคำว่า peace ที่จากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่สะกดอย่างนั้นมาใช้กับตัวบ้านนี้แทนครับก็คือให้มันความหมายมันสอดคล้องกันครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ซับทดลอง ใช่แล้วก็ออกแบบเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ด้วยเนาะใช่ครับเหมือนบ้านเป็นพื้นที่จัดแสดงงานเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เป็นเหมือนพื้นหลังให้สมาชิกครอบครัวทำกิจกรรมในบ้านอะไรเงี้ยครับ
อันนี้พี่คิดเองว่าการที่แยกพื้นที่ออฟฟิศมาไว้ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้มันไม่ไปปะปนกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่าครับเรามีการคิดถึงเรื่องตรงนี้ยังไงทั้งแบบการสัญจร circulation หรือการใช้พื้นที่ระหว่างสองส่วนเนี่ยครับอ๋อครับสตูดิโอของผมเนี่ยก็เป็นสตูดิโอที่เล็กครับเพราะฉะนั้นเหมือนพนักงานเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากก็เราก็เลยคิดว่าส่วนตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนที่ทำงานอยู่หลังบริเวณที่จอดรถนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงก็จะมีแค่ไปนั่งกินข้าวในคอร์ดตรงกลางซึ่งก็นั่งตรงคอร์ดนี้เลยใช่ส่วนในบ้านเองเลยเนี่ยช่วงกลางวันอ่ะคุณแม่ก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงส่วนลิฟวิ่งครับก็จะไม่ได้เห็นกันมีความเป็นส่วนตัวของทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งที่ทำงานแล้วก็ฝั่งที่อยู่อาศัยแล้วเราก็เห็นว่าตรงนี้มันก็มีเป็นส่วนของโถงทางเดินนะซึ่งมันก็มีระยะพอสมควรเลยใช่ครับเวลาแซฟทำงานก็คือจากตัวบ้านก็เดินลงมาตรงนี้ครับพอตอนเย็นก็ปุ๊บกลับไปแล้วมันก็มีห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับก็คือใช่พนักงานก็สามารถจะใช้ห้องน้ำในส่วนพื้นที่ตรงกลางนี้ได้ใช้พื้นที่ของห้องน้ำตรงกลางหรือจะเป็นพื้นที่ครัวด้านหลังที่เขาเอาอาหารมากินหรือเอามาเก็บไว้อะไรเงี้ยครับก็คือใช้ที่ด้านหลังบ้านได้ด้วยกันครับโอเคตอนนี้อยากที่จะเห็น living ภายในแล้วซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นทีเด็ดเลยเพราะว่าผมเห็นแปลนมาก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวให้ซับพาไปดูครับว่ามันเป็นพื้นที่ที่พิเศษยังไงบ้างครับไปครับได้ครับโอ้โหมุมนี้ตั้งแต่ตอนที่เข้าบ้านมานะพี่ชอบมากเลยมันเหมือนเป็นแบบแกลเลอรี่หรือเป็นแบบร้านกาแฟอะไรอย่างนี้นะเวิร์กมากเลยแล้วก็เนี่ยมันมีการวางอยู่ของภาพงานศิลปะซึ่งอันนี้ชาเป็นคนสะสมพวกงานศิลปะอยู่แล้วป่ะครับก็พอดีช่วงที่ออกแบบอ่ะก็เหมือนได้รู้จักกับศิลปินคนไทยด้วยกันนี่แหละเพื่อนๆครับก็เลยรู้สึกว่างานเขาน่าสนใจแล้วก็เลยรู้สึกว่าใช้พื้นที่ตรงทางเดินเป็นเหมือนแกลเลอรี่เล็กๆเหมือนสะสมงานของเพื่อนๆคนไทยด้วยกันครับแล้วก็มีตามจุดต่างๆผมคือรู้สึกว่าเหมือนแนวการทำรูปเขามันคล้ายๆกับวิธีการออกแบบอินทีเรียบ้านก็เลยรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้เราก็จะเห็นว่าด้วยความที่พอบ้านเนี่ยเลือกเป็นโทนสีขาวหมดแล้วตัวภาพนี้เราก็คือทำให้มันมีเด่นขึ้นมานะครับใช่เหมือนว่าพอบ้านเป็นสีขาวแล้วแบบเรามีสีสดๆจุดเข้าไปเป็นแบบaccent นิดหน่อยเนี่ยมันทำให้เหมือนบ้านมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นส่วนโถงยาวๆที่เดินเชื่อมไปสู่ส่วนที่เป็นส่วนพักอาศัยแล้วใช่แล้วข้างหลังกำแพงนี้คือเป็นส่วนด้านหลังก็คือตรงนี้จะเป็นครัวครับแล้วก็เหมือนมีส่วนของแม่บ้านอยู่แล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ห้องน้ำแขกข้างล่างครับซึ่งน้องๆก็เข้ามาใช้ส่วนตรงนี้ด้วยก็คือเราเอาเซอร์วิสมาไว้อยู่ข้างหลังบ้านใช่ครับแล้วข้างหลังจะเป็นส่วนเซอร์วิสครับโอเคฮะเดี๋ยวให้แซปพาเดินเข้าไปต่อนะครับได้เดี๋ยวเชิญเฮ้ยซับโอ้สเปซภายในดีมากเลยคือเห็นในแปลนเห็นโมเดลก็มันก็ไม่เหมือนเท่ามาเห็นของจริงนะโอ้ขอรอบด้านเลยอ่ะใช่ครับจะมีพื้นที่สีเขียวให้มองเวลาที่อยู่ในห้องนี้เดี๋ยวนั่งคุยกันดีกว่าได้เชิญครับนี่ยังรู้สึกว้าวอยู่ครับคือเมื่อกี้ตอนเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าด้วยความที่ฝ้าเพดานมันสูงสเปซมันก็โอบล้อมเราประมาณนึงแหละแต่พอเรามานั่งลงแล้วเงี้ยอยู่ในระดับที่มันต่ำลงมาอีกยิ่งรู้สึกว่าต้นไม้หรือธรรมชาติต่างๆมันโอบล้อมเรามากขึ้นนะคือรู้สึกเลยว่าการเชื่อมโยงภายในภายนอกมันเวิร์กมากๆต้องถามแซฟเลยว่าแนวคิดในการออกแบบอินทีเรียของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับก็อันนี้ตรงที่เรานั่งกันอยู่ครับก็คือเหมือนเป็นพื้นที่ภายในกลางบ้านเลยเป็นที่ที่แบบ
สมาชิกทุกคนแบบใช้พื้นที่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันจะค่อนข้างโล่งแล้วก็โปร่งครับอย่างในงานอินทีเรียของผมเนี่ยก็คือจะทิ้งพื้นที่ที่เป็นสีขาวไว้ค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของพื้นเองที่เป็นเหมือนผืนผ้าใบครับถ้ามองลงมาจากข้างบนเนี่ยก็จะเหมือนเห็นงานเฟอร์นิเจอร์ตามจุดต่างๆทั้งส่วนของกินข้าวเองหรือว่าส่วนของนั่งเล่นเองนะครับเป็นเหมือนงานศิลปะแต้มๆอยู่บนผืนผ้านี้ครับรวมถึงผนังที่เป็นสีขาวแล้วก็มีชั้นวางของโชว์พวกของสะสมต่างๆของบ้านให้มันเหมือนได้บรรยากาศต่างๆในบ้านนะครับก็เวลาครอบครัวมาเล่นเกมหรือว่าจะกินข้าวในบ้านหรือว่าจะทำฮอตพอตกินกันเนี่ยครับมันก็เหมือนให้อินทีเรียเป็นเหมือนแค่พื้นหลังให้ตัวกิจกรรมในครอบครัวมันชัดเจนขึ้นก็มีบรรยากาศที่ดูอบอุ่นครับเดี๋ยวนะเฟอร์นิเจอร์ที่แซฟบอกว่าเป็นงานทดลองแล้วเราออกแบบเนี่ยนี่ด้วยป่ะโซฟาอะไรโต๊ะกินข้าวนี่คือใช่หมดเลยใช่ครับก็คือไล่มาส่วนเนี่ยครับเป็นส่วนที่ผมใช้เป็นพื้นที่ทดลองจริงๆอ๋อเหรอทั้งส่วนที่เป็นเก้าอี้กินข้าวโต๊ะกินข้าวครับก็เหมือนตอนที่ทำเนี่ยก็มีโอกาสไปร่วมงานกับช่างไม้ชาวไต้หวันนะครับแล้วก็พอเราทำตัวโปรโตไทป์เนี่ยก็ให้สมาชิกในบ้านนะได้ทดลองนั่งแล้วก็ปรับแก้ไขกันมาให้มันนั่งสบายที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นชิ้นงานครับรวมถึงงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆโซฟาอะไรครับเราก็ลองทำให้เข้ากับพฤติกรรมการใช้งานของพื้นที่ภายในที่เราจะสร้างออกแบบขึ้นมาเลยครับอันนี้โซฟาตัว L นี่คือทั้ง2ตัวนี่คือของแซฟเลยใช่กลมๆนี่ก็ใช่ด้วยไหมใช่ครับอันนี้คือของแบรนด์ตรงนี้หมดเลยครับโอ้โหแล้วอย่างตรงนี้ตู้วางทีวีอะไรต่างๆชั้นวางครับก็คืออย่างตู้วางทีวีอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนงานบิวอินมาผสมกับคอลเลกชันเฟอร์นิเจอร์ก่อนๆของเราครับซึ่งผมเคยทำพวกชั้นที่เป็นโมดูล่าเป็นซิสเต็มมาก่อนแล้วพอเราทำบ้านเราก็รู้สึกว่าเอาส่วนหนึ่งของงานเฟอร์นิเจอร์มาเข้ากับงานบิวอินก็ได้เป็นการใช้งานที่ควบคู่กันไปครับอ๋อเดี๋ยวนะไอ้ชั้นวางนี้ก็คือชั้นวางที่ออฟฟิศใช่ครับเมื่อกี้ที่เราเดินมาเดียวกันแต่อันนี้สีเทาอันนั้นสีส้มๆนะใช่ครับอันนี้คือถอดประกอบได้ต่อขยายเพิ่มได้ด้วยใช่ครับมันก็คือเหมือนปรับไปตามพื้นที่ใช้งานอย่างเช่นตรงทำงานก็จะเป็นที่ใหญ่หน่อยไว้ใช้วางของได้เยอะหน่อยในขณะที่ของส่วนที่เป็น living ครับก็ใช้เหมือนแค่วางหนังสือหรือว่าวางชิ้นงานเล็กๆน้อยๆครับโอ้โหนี่ก็คือถือว่าเราได้ทดลองทำเฟอร์นิเจอร์เพื่อมาใช้ในบ้านของเราจริงๆเลยนะก็สนุกมากครับตอนที่พัฒนาแบบแล้วก็เหมือนได้คิดตัวคอลเลกชันใหม่ๆไปด้วยวันนี้ฝนตกเราก็ได้เห็นความชุ่มฉ่ำที่เกิดขึ้นโดยรอบนี้นะการออกแบบสวนนี่มันมีแนวคิดยังไงบ้างพี่เห็นว่ามันมีหลายระนาบเลยนะอย่างพี่มองแบบนี้มันก็มีไล่ตั้งแต่แบบต่ำๆขึ้นไปจนถึงแบบพอมามองตอนนี้ก็เห็นสูงมากฝั่งนี้ก็มีทั้งสูงทั้งเตี้ยคือแบบเรามีการคิดในเรื่องของการมองเห็นเวลาเรานั่งอยู่ด้วยนะมันเป็นยังไงบ้างการออกแบบแลนด์สเคปครับเหมือนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่หลักของที่บ้านนะครับก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ภายในกับพื้นที่สีเขียวข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างสัมพันธ์กันเยอะเหมือนกันครับก็แล้วผมก็ได้รุ่นพี่อีกเหมือนกันมาช่วยออกแบบสวนนะครับโดยที่เราก็บอกความต้องการของเราไปว่าเวลาเราอยู่ข้างในเราอยากจะมองเห็นอะไรอยากให้ต้นไม้มันช่วยในการบังความเป็น privacy ของคนในบ้านแล้วก็อยากให้ต้นไม้เนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยแบ่งระหว่างส่วนที่เป็นส่วนกลางกับส่วนที่เป็นส่วนตัวของแต่ละคนด้วยครับแล้วมันก็เป็นเหมือนทั้งเป็นวิวของคนในบ้านแล้วก็เป็นทั้งเหมือนฟังก์ชันที่ช่วยกั้นระหว่างพื้นที่ส่วนรวมกับพื้นที่ส่วนตัวครับไอ้ที่บอกว่ามันกั้นระหว่างพื้นที่ส่วนรวมกับส่วนตัวนั่นหมายความว่าอย่างเช่นอันไหนสมมติอย่างต้นนี้หรือเปล่าฮะใช่ครับอย่างต้นที่เห็นนี่ก็คือต้นกระพี้จันทร์ครับก็ต้นเนี้ยก็คือเหมือนมันจะเป็นต้นที่ฟอร์มข้างล่างจะผอมเราไปบานอยู่ข้างบนเป็นพุ่มครับมันก็คือมันจะช่วยพรางสายตาในส่วนที่เป็นห้องนอนของผมข้างบนได้จากส่วนกลางครับคือมองเห็นกันได้แต่ก็คือให้ความเป็นส่วนตัวของทั้งสองฝั่งก็ถือว่ามันก็เป็นฟังก์ชันที่เราแบบคิดขึ้นมาเนอะว่าฟอร์มของต้นไม้ใช่สามารถจะไปปกปิดบางส่วนของห้องนอนเราได้ครับคือเหมือนพี่ที่ทำ landscape designer เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าแบบ
จุดนี้ควรปลูกต้นไม้ชนิดไหนให้เข้ากับแสงแดดที่ได้รับอย่างเช่นทางทิศหน้าบ้านหรือว่าทางทิศหลังบ้านที่อาจจะไม่ค่อยโดนแดดมากควรจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างอยู่ในที่ที่ชื้นหน่อยนะครับซึ่งมันก็ทำให้บรรยากาศของสวนมันต่างกันไปด้วยในแต่ละจุดของบ้านครับมีบรรยากาศที่หลากหลายเลยใช่ใช่ครับแล้วก็อย่างไอ้มุมข้างหน้านี่พี่ก็ชอบนะตรงนี้เราก็เห็นว่าจริงๆอย่างช่วงเวลาที่ฝนตกตรงเนี้ยมันก็ไม่สาดเข้ามามันก็นั่งใช้งานได้จริงใช่ครับก็คือนอนเล่นนอนอ่านหนังสือดูฝนตกหรือว่าแบบได้ความชื้นจากข้างนอกได้โดยที่เราก็ไม่ได้เปียกครับครับแล้วนอกจากนั้นชั้น1มันมีห้องอะไรอีกบ้างฮะก็ชั้น1นะครับจากที่เราเดินมาตะเกียก็คือจะเป็นฝั่งของโซนทำงานของผมครับก็เดินเข้ามาผ่านคอร์ดตรงกลางก็จะเป็นส่วนพื้นที่ใช้สอยร่วมกันก็คือเป็นส่วนนั่งเล่นกับส่วนทานอาหารของคนในบ้านครับแล้วก็ข้างหลังถัดไปฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่พักอาศัยของคุณพ่อคุณแม่ครับซึ่ง requirement ของเขาก็คืออยากจะอยู่ข้างล่างเพราะว่าใช้งานกับพื้นที่ส่วนรวมได้สะดวกครับแล้วก็ไม่ต้องเดินเหินขึ้นไปครับรวมถึงได้เห็นสีเขียวๆรอบๆบ้านด้วยโอเคเลยครับนี่ก็คือส่วนของชั้น1นะเดี๋ยวให้ซับพาขึ้นไปดูชั้น2บ้างฮะอยากจะรู้ว่าการออกแบบอินทีเรียของพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นห้องนอนของซับเองแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากอินทีเรียของพื้นที่ส่วนกลางยังไงบ้างครับได้ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยครับโอเคครับอย่างตะกี้ที่ผมพาพี่แก๊ปไปดูก็คือจะเป็นส่วนของห้องนอนของน้องผมครับซึ่งก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งของบ้านก็อย่างพอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอกับห้องพระก่อนแล้วก็เป็นห้องดนตรีถัดจากห้องพระครับซึ่งของน้องผมเนี่ยเขาเรียนดนตรีเขาก็เลยจะมีเหมือนเก็บเครื่องดนตรีไว้ส่วนหนึ่งครับคือน้องเรียนดนตรีอยู่แล้วก็เลยมีห้องดนตรีอยู่ใกล้ๆห้องนอนเลยใช่แล้วซับเล่นดนตรีด้วยป่ะเนี่ยของผมก็จะมีเล่นเปียโนบ้างนิดหน่อยครับไม่ได้จริงจังคือเปียโนที่เราเห็นอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวใกล้ๆใช่ครับก็คือว่างๆหรือช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยก่อนทำงานก็จะมานั่งซ้อมนิดหน่อยครับคือความรู้สึกของพี่พอขึ้นมาอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยคือคอร์ดเนี่ยมันก็เป็นคอร์ดเดิมต้นไม้ก็เป็นต้นไม้เดิมนะแต่พอเราขึ้นมาแล้วการรับรู้มันแตกต่างไปเหมือนเราเข้ามาใกล้เขามากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าสัมผัสเขาได้แบบละเอียดมากขึ้นมันมีความพิเศษมากๆเลยพี่ว่าพื้นที่สเปซภายในตรงนี้มันแบบมันเวิร์กมากๆในหลายๆตำแหน่งที่เราอยู่เลยครับทีนี้ต้องถามแซปต่อว่าแล้วตรงเนี้ยปกติแล้วในมุมของพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าเราก็สามารถที่จะมองลงไปเห็นคนทำกิจกรรมข้างล่างด้วยนะใช่ครับเหมือนตัวนี้เราก็มองเห็นจากข้างบนได้หมดเลยต้องส่วนที่เป็นส่วนนั่งเล่นหรือว่าเป็นส่วนทานอาหารเองครับก็คือเหมือนได้เห็นเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองไปด้วยแล้วก็เหมือนทำให้บรรยากาศของที่บ้านมันไม่ได้ขาดออกจากกันเกินไปครับคือเหมือนออกมาจากห้องส่วนตัวก็คือเหมือนได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนรวมเลยครับคืออย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการความสงบในแบบของตัวเองห้องนอนของน้องก็อยู่ฝั่งโน้นห้องนอนแซฟก็อยู่ฝั่งนี้นะใช่แต่พื้นที่ตรงกลางนี่มันก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกันแหละเพราะจริงๆการอยู่ในบ้านเราก็ไม่ได้ว่าจะแยกไปอยู่แบบส่วนตัวตลอด24ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นพื้นที่ตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันพิเศษอะแล้วเราก็ตั้งใจทำให้มันแบบเฮ้ยมันดีจริงๆโอเคจากตรงนี้เดี๋ยวให้แซฟพาเข้าไปดูห้องนอนแซฟดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูห้องนอนผมฝั่งนี้กันครับเข้ามาในห้องนอนแล้วเชิญครับพอเปิดมากแล้วมันมองไปเห็นถึงห้องนอนน้องชายฝั่งโน้นเลยนะใช่ครับพอเข้ามาแล้วก็เราสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบนะโอเคคือตอนนี้คือมันก็เปิดโล่งแหละมันเห็นสิ่งต่างข้างนอกแต่ก็นึกออกว่าถ้ามันปิดม่านปุ๊บ
มันจะเป็นพื้นที่แบบ private ของเราเองเลยใช่ใช่ครับซึ่งการออกแบบตกแต่งภายในของห้องนอนเนี่ยมันแตกต่างจากการออกแบบตกแต่งภายในของพื้นที่ส่วนกลางยังไงบ้างอ๋อครับก็เหมือนพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยตะกี้เหมือนพอเราอยู่แล้วก็จะเป็นเหมือนลักษณะของความขาวๆโปร่งๆโล่งๆแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ใช่ไหมครับพอเข้ามาในส่วนของห้องนอนซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้ได้บรรยากาศของการพักผ่อนจริงๆครับก็คือพอเข้ามาในส่วนภายในเนี่ยวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นไม้ครับแล้วก็พยายามออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้ดูเรียบเก็บของใช้ส่วนตัวของเราให้มันดูเรียบร้อยที่สุดพอเข้ามาเราก็แบบรู้สึกถึงความสงบครับแล้วก็เหมือนรู้สึกถึงบรรยากาศของการพักผ่อนครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะถามคือเรื่องของ lighting design การออกแบบไฟเป็นยังไงบ้างคือเพื่อนพี่ เป็นคนออกแบบไฟใช่ก็เป็นรุ่นพี่ที่จุฬาเหมือนกันก็คือการออกแบบไฟกับพื้นที่ภายในอ่ะค่อนข้างสำคัญมากเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างตอนกลางวันเราอยู่ในส่วนทำงานหรือว่าอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาเป็นหลักครับแต่ในส่วนของพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเราจะใช้ในช่วงกลางคืนเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ความสำคัญกับการออกแบบแสงสว่างส่วนนี้ครับซึ่งทางพี่อาจเนี่ยก็ช่วยดูทั้งในเรื่องของประเภทของดวงโคมเรื่องของแสงและปริมาณแสงหรือว่าอุณหภูมิสีของแสงครับเพื่อให้ได้บรรยากาศอย่างที่เราอยากได้ครับถ้าพูดถึงเรื่อง lighting เนี่ยก็เมื่อกี้มีชื่อพี่อาจใช่ซึ่งเป็นเพื่อนพี่เองครับคุณอธิคมครับอันนี้ผมขายเพื่อนเต็มที่เลยให้เวลาเพื่อนผมเล่าให้ทุกคนฟังเลยครับว่าการออกแบบ lighting ของบ้านหลังนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเขากันครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็คุณแซบเขาแจ้งมาว่า1คือพ่อแม่เขาอยู่อาศัยด้วยนะฮะแล้วก็เนื่องจากผู้ใหญ่ส่วนมากจะไม่ชอบแสงมืดเท่าไหร่นะครับเรื่องการมองเห็นหรืออะไรแต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากจะได้บ้านที่ไม่สว่างจนเกินไปก็เลยต้องเลือกส่วนในการออกแบบให้มีทั้งจุดที่สว่างแล้วก็จุดที่ไม่สว่างมากเป็นจุดที่รีแลกซ์ได้เราต้องเมคชัวร์ในเรื่องของตำแหน่งดวงโคมให้แน่นอนเลยเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นคอนกรีตหล่อทั้งหมดนะครับแล้วก็คุณแซบแกต้องการที่จะซ่อนท่อไม่ได้เดินโชว์ท่อดังนั้นตำแหน่งของดวงโคมที่จะติดตั้งจึงต้องถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกก่อนที่จะขึ้นงานโครงสร้างนะครับก็การออกแบบเราก็เลยจะต้องมีการจำลองโมเดลในคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็คำนวณแสงออกมาว่าแสงที่ออกมาภาพจะออกมาเป็นยังไงความสว่างประมาณไหนความยากของมันก็คือฟ้าสูงการเลือกดวงโคมเราก็จะต้องเลือกโคมที่มีกำลังไฟที่เพียงพอแล้วก็มันจะรวมถึงเรื่ององศาของแสงด้วยนะครับว่าจะต้องการให้มันลงมาแล้วไม่เข้มจนเกินไปไม่ให้เกิดแสงเงามากเกินไปในขณะที่อย่างเช่นห้องนอนทางเจ้าของเองเขาก็ไม่ได้ต้องการความสว่างมากแสงไฟเราก็จะเลือกส่องเป็นจุดอย่างเช่นเราก็จะให้ความสว่างกับเฉพาะตรงทางเดินหรือบริเวณตู้เสื้อผ้าที่ต้องการความสว่างในขณะที่ทางหัวเตียงที่เราไม่ได้ต้องการความสว่างมากนักก็จะเลือกใช้เป็นดวงโคมตกแต่งเข้ามาประกอบขึ้นแทนแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการหลีแสงได้เป็นต้นนะครับส่วนแสงภายนอกจริงๆที่มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือการใช้ไฟส่องแลนด์สเคปแล้วก็พยายามที่จะให้เกิดแสงเงาขึ้นมาบนผนังทึบของตัวบ้านนะครับ ก็เราได้ฟังคุณอธิคมเล่าให้เราฟังแล้วนะถึงการออกแบบไลท์ติ้งครับพอแซบมาอยู่เองรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเหมือนงานไลท์ติ้งงานแสงสว่างมันค่อนข้างมีบทบาทสำคัญกับพื้นที่ภายในเหมือนกันครับอย่างเช่นส่วนที่เราเดินผ่านมาตอนแรกที่เป็นทางเดินจากส่วนทำงานมาถึงส่วนกลางโถงกลางนะครับหรือแม้จะเป็นทางเดินข้างบน
จากโซนกลางเข้าห้องผมเหมือนกันมันก็คือจะมีลักษณะการให้ไฟที่เป็นลักษณะของการสปอตเป็นจุดๆนะครับทำให้มันเหมือนเป็นตัว transition เปลี่ยนผ่านพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนรวมเข้าสู่พื้นที่ส่วนตัวครับเหมือนเป็นทางที่เรารู้สึกว่าค่อยๆเปลี่ยนจากความวุ่นวายเข้าสู่ความสงบในพื้นที่ส่วนตัวซึ่งผมว่าเรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างมีผลกับการใช้งานตรงนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะแล้วพี่ก็เห็นด้วยนะใช่พี่ชอบเลยแล้วฟีดแบ็กของคนอื่นๆในบ้านเนี่ยหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างครับคือช่วงแรกๆทุกคนก็จะต้องมีการปรับตัวเพราะว่าเหมือนตัวพื้นที่ใช้สอยมันต่างจากที่เราเคยอยู่ครับแต่พอเหมือนเริ่มอยู่ไปสักพักเนี่ยทุกคนก็เริ่มเห็นประโยชน์จากการออกแบบพื้นที่ภายในว่าแบบส่วนตรงนี้เป็นสัดเป็นส่วนมีการแบ่งแยกส่วนตัวกับส่วนรวมชัดเจนนะครับรวมถึงมุมมองของภายในออกไปภายนอกที่เป็นพื้นที่สีเขียวครับมันก็ช่วยให้บรรยากาศของการพักผ่อนนะของทุกคนแบบมีคุณภาพแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับการที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านครับท้ายที่สุดแล้วบ้านหลังนี้ให้อะไรกับแซบบ้างครับครับก็เหมือนเนื่องด้วยจากสมาชิกทุกคนของครอบครัวผมนะก็คือเหมือนมีไลฟ์สไตล์ที่รักความสงบครับผมก็เลยรู้สึกว่าการออกแบบพื้นที่ภายในที่ตอบสนองกับความต้องการของเขามันทำให้เหมือนคุณภาพการพักผ่อนของทุกๆคนนะมันมีประสิทธิภาพแล้วก็เหมือนการอยู่บ้านเป็นการพักผ่อนจริงๆครับก็สุดท้ายมันก็กลับมาตรงกับชื่อบ้านเลยนะ House of Peace แต่พี่ว่ามันก็ตรงกับความต้องการของทุกๆคนในบ้านด้วยนะครับใช่ครับก็ต้องขอบคุณแซบมากเลยนะครับที่ให้มาถ่ายบ้านให้มาดูบ้านหลังนี้นะครับก็มีโอกาสคงได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับดีไซน์พัน EP นี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชม Channel แก๊ปธนเวศกันนะครับไปแล้วล่ะครับ